ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับคู่บ่าวสาวน้องมิวและน้องเบสนะคะการที่มีวันนี้ได้ก็เกิดจากความรักซึ่งวันนี้เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศในห้องเนี้ยอบอวลไปด้วยความรักสีชมพูนะคะแต่การที่เราจะครองรักครองเรือนกันนอกจากความรักแล้วเนี่ยอยากจะขอฝากไว้3อนะคะอแรกเนี่ยคืออเอาใจใส่การที่เรารักกันต้องเอาใจใส่กันดูแลซึ่งกันและกันเพื่อให้ความรักเราเนี่ยยืนยาวนะคะอที่สองคืออดทนในการที่คนสองคนมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกันย่อมอาจจะต้องมีปัญหาอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกันบ้างเกิดขึ้นได้นะคะแต่สิ่งที่จะทำให้เราผ่านจากปัญหาหรืออุปสรรคนั้นไปได้คือความอดทนอที่3คืออภัยการที่เราใช้ชีวิตร่วมกันมันย่อมมีเรื่องของการกระทบกระทั่งกันไม่เข้าใจกันเกิดปัญหาใดๆเมื่อเรามีความอดทนมาแล้วการอภัยสำคัญที่สุดมีอะไรปรับความเข้าใจกันหันหน้าเข้าหากันให้อภัยกันและจะทำให้ทุกสิ่งอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
เอิญผมเห็นทางวิวที่ได้ไปถ่ายกันซึ่งเป็นอันซีนเมืองไทยที่อยู่ในเขตของเพชรบุรีก็เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อของฝ่ายเจ้าสาวในวิวเนี่ยจะมีทั้งน้ำสนเขาก็ขอให้ดำเนินชีวิตไปตามนั้นควรจะมีน้ำให้เย็นต่อกันทั้งคู่ขอให้เย็นต่อกันทิวสนขอให้มีความอ่อนไหวขอให้มีความอ่อนต่อกันซึ่งเป็นความยืดหยุ่นนะครับจะเห็นว่าต้นสนเนี่ยอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่จะไม่โค่นจะไม่ล้มก็ขอให้คองกันแบบทิวสนที่รู้ให้รู้อภัยกันนะครับเหมือนอสุดท้ายที่ผู้การท่านพูดนะครับว่ามีอะไรก็อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ขอให้ใจหนักแน่นดังขุนเขานะครับก็อยากจะเห็นว่าเรามีแบ็คกราวด์ที่ดีแล้วก็ขอให้เดินไปตามแบ็คกราวด์นั้นๆนะครับอันนี้ก็ฝากคู่บ่าวสาวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะขาดเลยไม่ได้เลยถ้าชีวิตเราจะเดินต่อไปอย่างมั่นคงก็ขอให้มีความกตัญญูนะครับต่อคุณพ่อคุณแม่เรามีวันนี้ได้ก็เพราะว่าทั้งสองท่านที่ให้เรามีนะครับเราให้เกิดแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับก็ขออวยพรให้คู่บ่าวสาวนะครับขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ่าวสาวทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เคารพนับถือโปรดดลบันดาลให้ทั้งสองครองคู่ยาวนานแล้วก็ขอให้มีความมั่นคงในชีวิตการงานแล้วก็ชีวิตคู่นะครับมีบุตรหลานให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เชยชมขอบคุณครับก็ไม่รู้ว่าจะมีคำพูดไหนหรือว่าการกระทำไหนนะครับเพราะว่ามันก็เป็นระยะเวลามานานมากพอสมควรแล้วก็คือก็อยากจะบอกมิวว่ารักมิวครับก็อยากขอบคุณตลอดเวลา8ปีที่ผ่านมาก็คือเขารักอดทนเสียสละแล้วก็เข้าใจแล้วก็พยายามเข้าใจในวันที่เราไม่เข้าใจกันไม่เคยแบบปล่อยให้ไม่เข้าใจกันข้ามวันเราไม่เคยทะเลาะกันข้ามวันเลยค่ะ And if a daughter is what our future holds I hope she has your eyes Finds love like you and I did Yeah When she falls in love we'll let her go